เฮ้ยมันโค้งๆนะดีแล้วที่แกลงข้างหน้าไอ้บ้าดาวกระเด็นน้ำกระเด็นพายออกไปทางนู้นดิผิดแล้วถ้าอย่างนี้ก็วนไปอย่างนี้ดิผิดแล้วใครไปทางนี้น้ำกวักไปทางนี้จะจมแล้วเนี่ย